วัฒนธรรมเมโสโปเตเมียที่เก่าแก่ที่สุดเริ่มขึ้นเมื่อประมาณ 3,500 ปีก่อนคริสตกาลโดยพื้นฐานแล้วชาวเมโสโปเตเมียเริ่มต้นอารยธรรมของตนด้วยการสร้างแนวคิดเกี่ยวกับการปกครองแบบกษัตริย์การจดบันทึกและศาสนาที่นับถือเทพเจ้าหลายพระองค์ที่แพร่หลายซึ่งบางครั้งสิ่งเหล่านี้ก็แสดงออกมาผ่านผลงานที่พวกเขาสร้างเช่นโบราณวัตถุทั้ง 7 ชิ้นนี้ที่จะช่วยให้เราเข้าใจโลกของพวกเขาได้ดียิ่งขึ้นครับงานรายได้ดีได้เที่ยวฟรีรอบโลกทำงาน3 ปีมีเงินเก็บเป็นล้านอยากเรียนเพื่อทำงาน F&B Service กับโรงแรมหรือเรือสำราญคิดถึงเรามารุโชติเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันฝันให้ไกลไปให้ถึง 1. ชายผู้ยืนอธิษฐานชายผู้ยืนอธิษฐานเป็นหนึ่งใน12รูปปั้นชุดเทลแอชมาฮอตที่ขุดพบในปี 1933 ที่เมืองเอชนันนาหรือเทลแอชมาในอดีตนั่นเองมีลักษณะเป็นผลงานที่เรียบง่ายแต่มีความสำคัญในด้านความเชื่อทางศาสนาอันลึกซึ้งของชาวเมโสโปเตเมียที่ว่าวิหารแห่งเทพเจ้าของพวกเขาสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ดังนั้นชาวเมโสโปเตเมียจึงต้องการวางรูปปั้นนี้ไว้ในวิหารเพื่ออธิษฐานในนามของตนเองนั่นเองโดยท่าทางการวางมือประสานกันของรูปปั้นเป็นสัญลักษณ์ของการแสดงความเคารพในขณะที่ดวงตาที่เบิกกว้างบ่งบอกว่าบุคคลนั้นเอาใจใส่ต่อเทพเจ้าที่ตนนับถือชาวเมโสโปเตเมียเชื่อว่ารูปปั้นมีจิตวิญญาณของมนุษย์จริงๆอยู่ด้านในการวางรูปปั้นนี้เพื่อการอธิษฐานในวิหารจึงเป็นการสวดอ้อนวอนต่อเทพเจ้าตลอดไปนอกจากนี้ยังเชื่อกันว่ารูปปั้นนี้อุทิศให้กับเทพเจ้าอาบูเทพเจ้าองค์รองแห่งเกษตรกรรมอีกทั้งการค้นพบรูปปั้นที่คล้ายกันนี้ทั่วภาคใต้ของประเทศอิรักยังสะท้อนให้เห็นถึงความแพร่หลายของวิหารที่สร้างอุทิศให้กับเทพเจ้าของพวกเขาโดยหวังว่าจะได้ผลผลิตที่ดีและมีโชคลาภ 2. กล่องไม้ล้ำค่า Royal Standard of Wool Royal Standard of Wool เป็นชื่อเรียกของกล่องไม้ที่ประดับตกแต่งแบบโมเสสด้วยเปลือกหอยไพทูลหินปูนแดงและอัญมณีต่างๆถูกขุดค้นโดยเซอร์ลีโอนาร์ดวูลลี่จากสุสานหลวงแห่งเมืองอูแม้ว่าจะยังไม่ทราบถึงจุดประสงค์ในการสร้างที่แน่ชัดแต่ก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงการทำสงครามที่ยอดเยี่ยมของชาวเมโสโปเตเมียโดยด้านหนึ่งเป็นภาพสงครามที่ศัตรูถูกรถศึกที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเหยียบย่ำลงบนร่างอีกด้านแสดงให้เห็นถึงสันติภาพและอาจเป็นการเฉลิมฉลองชัยชนะจากสงครามพร้อมด้วยการรับเครื่องบรรณาการจากศัตรูที่พ่ายแพ้นอกจากนี้ Royal Standard of Wool ยังเป็นหลักฐานว่าชาวเมโสโปเตเมียมีความกระตือรือร้นในการทำการค้าและสามารถเข้าถึงเครือข่ายการค้าที่กว้างขวางเนื่องจากอัญมณีที่ใช้ในการตกแต่งผลงานชิ้นนี้ไม่ว่าจะเป็นคาร์เนเลียนทองคำหรือไพทูลล้วนแต่ไม่ได้มีถิ่นกำเนิดในภูมิภาคของตนเองดังนั้นจึงเป็นไปได้ว่าพวกเขากำลังค้าขายกับพ่อค้าจากดินแดนที่ไกลโพ้นอย่างอัฟกานิสถานหรืออินเดียซึ่งการใช้วัสดุที่หายากจากต่างแดนเช่นนี้บ่งบอกว่านี่คือวัตถุที่ใช้ในพิธีกรรม 3. ประมวลกฎหมายฮัมมูราบีประมวลกฎหมายฮัมมูราบีเป็นกฎหมายที่จัดทำขึ้นเป็นครั้งแรกโดยพระเจ้าฮัมมูราบีกษัตริย์แห่งบาบิโลนซึ่งกฎหมายทั้ง282ฉบับนี้เขียนขึ้นด้วยอักษรคูนิฟอร์มมีขอบเขตกฎหมายเกี่ยวข้องกับการแต่งงานครอบครัวการจ้างงานและประเด็นอื่นๆในการดำรงชีวิตในแต่ละวันรวมทั้งการบังคับใช้บทลงโทษที่รุนแรงเมื่อมีใครละเมิดกฎหมายในขณะเดียวกันก็เป็นการยับยั้งไม่ให้เกิดการละเมิดกฎหมายไปพร้อมกันด้วยโดยมีความเชื่อว่าประมวลกฎหมายนี้ได้รับการอนุมัติจากสวรรค์ตามหลักฐานที่ปรากฏในศิลาจารึกความว่าพระเจ้าฮัมมูราบีแสดงท่าทางแสดงความเคารพรับไม้เท้าและแหวนจากชามัสผู้มอบอำนาจแก่กษัตริย์ซึ่งรูปภาพที่ปรากฏบนจารึกก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตีความข้อความเหล่านี้สำหรับผู้ที่ไม่รู้หนังสือเข้าใจด้วยการแสดงภาพเทพชามัสนั่งอยู่บนบัลลังก์ที่ตั้งตระหง่านอยู่เหนือพระเจ้าฮัมมูราบีหากลุกขึ้นยืนความศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์จะแสดงให้เห็นผ่านเส้นหยักที่เล็ดลอดออกมาจากไหล่ดังนั้นเมื่ออยู่ต่อหน้าเทพเจ้าที่ตนนับถือบูชาพระเจ้าฮัมมูราบีจึงแทบจะหมอบคลานต่อหน้าเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์พระองค์นี้เลยทีเดียวบ่งบอกถึงธรรมชาติของการปกครองแบบเทวาธิปไตยในบาบิโลนในเวลานั้น 4. ลามาซูทวารบาลครึ่งคนครึ่งสัตว์
ในสายตาของคนสมัยโบราณทางเข้าประตูจำเป็นต้องได้รับการปกป้องเนื่องจากเป็นสัญลักษณ์ของธรณีประตูและการเปลี่ยนผ่านจึงเป็นที่มาของทวารบาลแห่งพระราชวังกษัตริย์อาสูนาซิปานในเมืองนิเนเวซึ่งมีชื่อเรียกว่าลามัสซูสิ่งมีชีวิตที่เป็นส่วนผสมระหว่างมนุษย์สิงโตและนกที่ได้รับความนิยมอย่างมากในศิลปะเมโสโปเตเมียเพราะเชื่อว่าพลังความสามารถของสัตว์ที่เป็นตัวแทนของเทพเจ้านี้จะสถิตอยู่ในผลงานของพวกเขาด้วยดังนั้นจึงมีการออกแบบและใส่ใจรายละเอียดในการรังสรรค์ผลงานอย่างมากเช่นประติมากรรมลามัสซูที่มี5ขาเพื่อรองรับมุมมองที่แตกต่างกันกล่าวคือเมื่อมองจากทางด้านหน้าผู้ชมจะเห็นเพียงขาหน้าราวกับว่าสัตว์ร้ายกำลังให้ความสนใจในตัวคุณอยู่แต่หากมองจากด้านข้างจะมองเห็นขาหน้าข้างขวาที่ถูกบดบังไว้ที่ทำให้ดูเหมือนลามัสซูกำลังก้าวเดินไปข้างหน้านั่นเองซึ่งการพิจารณาถึงมุมมองของผู้ชมและการแสดงสัตว์ผู้พิทักษ์แบบใหม่ไม่ใช่สิ่งที่พบเห็นได้ในศิลปะของวัฒนธรรมโบราณอื่นๆดังนั้นความคิดในการสร้างงานศิลปะเช่นนี้จึงแสดงให้เห็นถึงความคิดขั้นสูงของชาวเมโสโปเตเมียได้เป็นอย่างดี 5. กระบอกตราประทับรอยประทับที่บ่งบอกตัวตนกระบอกตราประทับเป็นสินค้าทั่วไปที่เกือบทุกคนมีไว้ในครอบครองโดยไม่คำนึงถึงชนชั้นทางสังคมโดยพื้นฐานแล้วทำหน้าที่เป็นลายเซ็นแทนตัวบุคคลในสังคมที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้หนังสือแต่จำเป็นต้องลงนามในเอกสารข้อตกลงทางการค้าและธุรกรรมทางเศรษฐกิจแต่นอกจากการใช้แทนการลงนามต่างๆแล้วยังมีการใช้กระบอกตราประทับเป็นวัตถุทางจิตวิญญาณเพื่อให้สอดคล้องกับความรู้สึกที่หนักแน่นต่อความศรัทธาในศาสนาของชาวเมโสโปเตเมียเช่นตราประทับบางชิ้นออกแบบมาให้มีพลังในการปัดเป่าวิญญาณชั่วร้ายเป็นต้นโดยวัสดุที่ใช้ในการสร้างตราประทับจะมีอยู่หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นหินปูนไพทูลหรือแร่เฮมาไทต์ส่วนทองคำและเงินสงวนไว้สำหรับตราประทับของบุคคลระดับสูงเท่านั้นพวกเขาจะเจาะรูเล็กๆบนตราประทับเพื่อให้สามารถสวมเป็นสร้อยคอพกพาไปทุกที่ได้ซึ่งเกือบจะคล้ายบัตรประจำตัวประชาชนสมัยใหม่นั่นเอง 6. แผ่นภาพก้าวย่างของสิงโตแผ่นภาพนี้สร้างขึ้นมาจากอิฐขึ้นรูปที่ทำจากดินเหนียวซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีอยู่มากมายในเมโสโปเตเมียเนื่องจากตั้งอยู่ในหุบเขาระหว่างแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสโดยอิฐจะถูกเผาในเตาเผาและเคลือบด้วยเม็ดสีจากแร่ในแผ่นภาพนี้จะเป็นสีน้ำเงินและสีทองที่ชาวบาบิโลนเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับการปกป้องอันเป็นชุดสีเดียวกันกับบนประตูอิสตาประตูทางเข้าหลักของกรุงบาบิโลนแผ่นภาพกว่า100แผ่นในลักษณะแบบเดียวกันนี้จะใช้ในการประดับเส้นทางขบวนแห่ในกรุงบาบิโลนศตวรรษที่7และ6ก่อนคริสตกาลถนนเส้นนี้มีชื่อเรียกที่แปลว่าศัตรูจะไม่มีวันผ่านไปโดยสิงโตก็คือตัวแทนของอิสตาเทพีแห่งความรักและสงครามถูกนำมาใช้เพื่อปกป้องถนนเส้นนี้นั่นเองนอกจากนี้การปรากฏตัวของสิงโตและสิ่งมีชีวิตอื่นๆเช่นมังกรที่เปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จะเป็นการเตือนผู้อยู่อาศัยและผู้มาเยือนว่าเมืองแห่งนี้ได้รับการคุ้มครองจากเทพเจ้าเพื่อดำรงไว้ซึ่งความดีผู้คนต้องประพฤติตนอย่างเหมาะสมรวมทั้งการสวดมนต์และการเส้นไหว้บูชาเทพเจ้า 7. The Royal Game of Wu เกมกระดานของเมโสโปเตเมียเกมกระดาน The Royal Game of Wu ถูกขุดค้นในปี 1928 โดยเซอร์เลโอนาร์ด วูลลี่เป็นหนึ่งในวัตถุโบราณที่พบจากสุสานหลวงแห่งเมืองอูซึ่งการมีอยู่ของเกมกระดานนี้บ่งชี้ว่าชาวเมโสโปเตเมียมีเวลาว่างมากกว่าบรรพบุรุษในยุคสำริดที่มุ่งเน้นแต่การเอาชีวิตรอดแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ก้าวหน้าทั้งยังเป็นหลักฐานที่ยืนยันว่าพวกเขามีเครือข่ายการค้าอันกว้างขวางที่ทำให้ได้รับสินค้าฟุ่มเฟือยเช่นทองคำไพทูลคาร์เนเลียนมาฝังในเกมกระดานไม้เหล่านี้นอกเหนือจากนี้การสร้างเกมกระดานยังบ่งบอกถึงทักษะและความแม่นยำอันน่าทึ่งของช่างฝีมือที่สร้างผลงานนี้ขึ้นมากล่าวคือช่างฝีมือได้รับความไว้วางใจให้ทำเกมกระดานโดยใช้สิ่งมีค่าหายากที่ได้มาจากการค้าที่สำคัญกว่านั้นพวกเขายังได้รับมอบหมายให้สร้างความบันเทิงในขณะเดียวกันก็เป็นการท้าทายสติปัญญาของชาวเมโสโปเตเมียในสมัยนั้นไปพร้อมๆกันด้วย